สวัสดีครับผมชื่อโหน่งและนี่ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อราว30 ปีมาแล้วแต่ผมไม่เคยลืมเหตุการณ์ในวันนั้นได้แม้แต่เสี้ยวนาทีเพราะเรื่องราวในวันนั้นยังคงฝังอยู่ในความทรงจำของผมตลอดมาย้อนไปเมื่อพ.ศ. 2530เป็นสมัยที่ผมเข้าเป็นข้าราชการได้ใหม่ๆในสมัยนั้นผมได้บรรจุเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งหมู่บ้านที่ว่านี้อยู่ไกลจากตัวเมืองพอสมควรครับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในสมัยนั้นก็แตกต่างจากสมัยนี้มากครั้งนั้นตอนที่ผมย้ายไปบรรจุเข้าทำงานผมก็ได้พบกับคนหนึ่งเป็นหญิงสาวแรกรุ่นอายุ19 ปีซึ่งในสมัยนั้นก็ถือได้ว่าเธอเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้านเราสองคนชอบพอกันและตัดสินใจคบหากันจนผมทำงานไปได้สักพักผมก็สะสมเงินเก็บได้1 ก้อนเป็นเงินประมาณ 20,000 บาทผมจึงไปเอ่ยปากขอคนหนึ่งกับพ่อและแม่ของเธอเราทั้งคู่จัดงานแต่งงานกันเล็กๆตามฐานะมีแขกมาร่วมงานกันไม่มากเพราะบ้านของผมอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งไกลจากที่นี่พอสมควรญาติผู้ใหญ่ของผมจึงมีแต่พ่อกับแม่และน้องชายที่มาร่วมงานหลังจากที่เราแต่งงานกันคนหนึ่งก็ย้ายมาอยู่กับผมที่บ้านพักข้าราชการแต่สภาพบ้านพักก็ไม่ได้ดีมากนักเราจึงช่วยกันตกแต่งบ้านใหม่ตามที่พอจะอาศัยอยู่กัน2 คนได้และในคืนแต่งงานคืนแรกนั้นคนหนึ่งก็เป็นเมียผมอย่างสมบูรณ์ผมรอเวลานี้มานานและผมก็ดีใจมากด้วยที่ผมได้เป็นคนแรกของเธอผมและคนหนึ่งใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดผมไม่ได้ให้เธอออกไปทำงานอะไรเพราะแค่เงินเดือนข้าราชการของผมในสมัยนั้นก็พอที่จะเลี้ยงดูเธอได้อย่างไม่ลำบากคนหนึ่งเองก็ไม่ได้เป็นหญิงสาวที่ใช้เงินฟุ่มเฟือยดังนั้นเงินเดือนของผมจึงเพียงพอที่จะเลี้ยงดูเธอได้หน้าที่ของคนหนึ่งจะมีแค่ทำกับข้าวและทำงานบ้านเท่านั้นแม้คนหนึ่งจะแต่งงานกับผมแล้วแต่ความสวยของเธอก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลยซึ่งเวลาที่เราไปไหนมาไหนผมสังเกตเห็นว่าเธอมักจะมีชายหนุ่มมองตามอยู่เสมอตอนที่ผมแต่งงานกับเธอเพื่อนๆที่ทำงานต่างก็พากันแซวยกใหญ่ว่าผมได้ดอกไม้ของที่นี่ไปครอบครองนั่นทำให้ผมรู้สึกภูมิใจอย่างบอกไม่ถูกที่ผมได้เป็นคนที่ครอบครองเธอแต่เพียงผู้เดียวเราแต่งงานกันมาได้เกือบปีแต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าคนหนึ่งจะตั้งท้องซึ่งในตอนนั้นผมก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรเพราะทั้งผมและเธอต่างก็อายุยังน้อยถือเป็นเรื่องธรรมดาของเด็กหนุ่มวัย24ที่ยังคงคึกคะนองอยู่ผมมักจะมีเพื่อนๆมาตั้งวงกินเหล้ากันอยู่เป็นประจำและเพื่อนสนิทของผมนั้นก็จะมีกันอยู่ 2-3 คนคือไอ้หนุ่มพี่ชายและสมบูรณ์ไอ้หนุ่มเป็นเจ้าหน้าที่ที่อำเภอนิสัยใจคอเป็นคนเจ้าชู้มักจะมีปัญหาเรื่องชู้สาวอยู่เป็นประจำเพราะบางครั้งผู้หญิงที่มันไปติดพันเข้าเขาก็มีเจ้าของอยู่แล้วส่วนพี่ชายก็เป็นผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้นพี่ชายแกแต่งงานมาแล้วหลายปีและมีลูกแล้ว2 คนแต่ก็ยังคงชอบสังสรรค์กับน้องๆอยู่เสมอเพราะแกชอบกินเหล้ามาตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่นขนาดตอนนี้อายุเกือบจะ40 ปีแล้วแต่ก็ยังไม่ยอมหยุดส่วนสมบูรณ์เป็นรุ่นน้องที่อำเภอที่เพิ่งจะเข้ามาทำงานได้ไม่นานอยู่ประจำที่ฝ่ายธุรการสมบูรณ์เป็นเด็กหนุ่มอารมณ์ดีคอยมาเที่ยวหาผมอยู่เป็นประจำผมเองก็ชอบให้เพื่อนๆมากินเหล้ากันที่บ้านมากกว่าที่จะออกไปกินกันตามร้านอาหารเพราะเวลากลางคืนผมไม่อยากปล่อยให้เมียผมอยู่บ้านคนเดียวส่วนเพื่อนๆของผมก็ชอบมากินเหล้ากันที่นี่เช่นกันเพราะเมียผมทำกับข้าวอร่อยมีกับแกล้มเติมทั้งคืนไม่ได้ขาดแถมคนหนึ่งเองก็ไม่เคยปริปากบ่นสักครั้งเดียวเวลาที่ผมขอให้เธอทำกับข้าวเลี้ยงผมกับเพื่อนๆเพราะเธอเป็นคนชอบทำอาหาร
และฝีมือการทำอาหารของเธอก็อร่อยกว่าร้านค้าแถวนั้นเสียอีกด้วยเวลาตกดึกที่ทุกคนเริ่มเมากันแล้วผมจะให้เมียขึ้นไปรอบนบ้านเพราะถ้าปล่อยให้เธอมานั่งด้วยในวงเล่าพวกขี้เมามักจะชอบแซวเธอถึงแม้พวกนี้จะเป็นเพื่อนของผมแต่เวลาเล่าเข้าปากไปแล้วความเกรงใจก็จะน้อยลงและเวลาที่เพื่อนๆแซวเมียผมบางทีผมก็อดหงุดหงิดไม่ได้อยู่มาวันหนึ่งคันหนึ่งเดินมาบอกผมว่าอยากกินเห็ดโคนมากและมีชาวบ้านมาชวนเธอไปเก็บเห็ดโคนในป่าผมเองก็ไม่อยากให้เธอไปเก็บให้ลำบากจึงบอกว่าให้รออยู่ที่บ้านเดี๋ยวตอนเย็นหลังเลิกงานแล้วจะกลับมาพาไปซื้อที่ตลาดแต่เย็นวันนั้นผมติดประชุมอยู่จนค่ำมืดแถมอากาศในวันนั้นก็แปรปรวนมากฝนฟ้าร้องอย่างหนักผมรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูกตอนนั้นผมได้แต่คิดถึงเมียที่บ้านว่าจะอยู่อย่างไรเพราะฝนตกแรงขนาดนี้ซึ่งปกติจะมีผมอยู่ด้วยตลอดกว่าจะเสร็จประชุมก็ประมาณ3 ทุ่มและฝนก็หยุดตกไปได้สักพักแล้วผมรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านระหว่างทางก็พบว่ามีต้นไม้ล้มอยู่เต็มไปหมดเพราะฝนตกหนักและลมแรงมากจริงๆน่าแปลกที่หมาในซอยหอนตลอดทางเสียงร้องนั้นโหยหวนจนผมขนลุกสู้แต่ก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาจนถึงบ้านได้เมื่อมาถึงบ้านผมเห็นไฟที่บ้านปิดมืดสนิทผมจึงรีบเข้าไปในบ้านเพราะผิดสังเกตโดยปกติแล้วถ้าผมไม่กลับมาบ้านคันหนึ่งก็จะไม่ยอมเข้านอนผมเข้าไปในบ้านแล้วรีบเปิดไฟดูแต่ก็ไม่เจอใครจนเดินขึ้นไปบนชั้น2ซึ่งเป็นห้องนอนร้องเรียกหาเมียก็ไม่มีเสียงขานรับแต่พอเปิดไฟบนชั้น2ผมก็เห็นคนนึงนอนหลับอยู่จึงเดินเข้าไปเรียกใกล้ๆเพราะกลัวว่าเธอจะไม่สบายผมจึงเข้าไปปลุกเบาๆให้เธอรู้สึกตัวคนนึงตื่นขึ้นมาและชวนผมลงไปกินข้าวที่ชั้นล่างเธอบอกว่าวันนี้ไม่ค่อยสบายเลยไม่ได้ทำกับข้าวไว้จะมีก็เพียงกับข้าวที่เหลืออยู่เล็กน้อยจากเมื่อวานผมจึงนั่งกินข้าวและชวนเธอคุยไปตามปกติผมรีบกินข้าวให้เสร็จโดยไวเพื่อจะได้ส่งคนหนึ่งเข้านอนผมมองดูเธออย่างชื่นชมเพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนสำหรับผมแล้วคนหนึ่งก็ยังคงสวยอยู่เสมอแต่ถึงแม้ว่าวันนี้เธอจะดูหน้าซีดไปสักหน่อยเพราะว่าไม่สบายแต่ความสวยของเธอก็ไม่ได้ลดลงเลยผมค่อยๆประคองร่างบอบบางของเธอขึ้นไปที่เตียงจังหวะนั้นฝนก็ตกลงมาอีกรอบไฟสลัวๆจากด้านนอกที่ส่องเข้ามานั้นทำให้เธอดูสวยขึ้นอย่างบอกไม่ถูกผมบรรจงจุมพิษเธอเพื่อบอกฝันดีแต่บรรยากาศในคืนนั้นมันก็เป็นใจซะเหลือเกินกว่าที่ผมจะหยุดร่างกายไว้แค่นั้นผมกอดเธอแน่นอย่างเช่นทุกครั้งทุกสัมผัสที่มอบให้เธอผมทำอย่างทนุถนอมราวกับว่าไม่อยากให้มีชิ้นส่วนไหนบุบสลายและในคืนนั้นผมก็หลับไปพร้อมกับความสุขที่คนหนึ่งมอบให้ผมอีกเช่นเคยคืนนั้นผมหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้แต่ผมต้องตื่นขึ้นอีกครั้งเพราะเสียงเรียกจากหน้าบ้านเจ้าของเสียงก็คือเจ้าสมบูรณ์มันมาตะโกนเรียกผมเสียงดังลั่นซึ่งเวลาตอนนั้นก็เพิ่งจะ6 โมงเช้ายังไม่ถึงเวลาตื่นของผมลงมาหาสมบูรณ์ที่หน้าบ้านด้วยความงัวเงียเกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่รีบมาดูเร็วเสียงของเจ้าสมบูรณ์นั้นดูตื่นเต้นลุกลี้ลุกลนอย่างบอกไม่ถูกแล้วมันจะมีอะไรแต่เช้าวะฮะพี่รีบไปดูเองเถอะสมบูรณ์เอ่ยปากเร่งผมอีกครั้งผมจึงซ้อนมอเตอร์ไซค์ตามมันออกไปอย่างเสียไม่ได้ทั้งที่อยู่ในสภาพผมเผ้ารุงรังแถมเสื้อผ้าก็ยังเป็นชุดนอนอีกด้วย
สมบูรณ์พาผมไปที่ป่าหลังหมู่บ้านไกลจากบ้านผมไปอีกประมาณ4 กิโลเมตรซึ่งบริเวณแถวนี้ชาวบ้านชอบขึ้นเขาไปหาเก็บเห็ดโคนเพราะยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งหน้าฝนแบบนี้เห็ดก็ยิ่งออกดอกเยอะเมื่อผมมาถึงผมเห็นชาวบ้านยืนมุงดูกันอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดทุกคนหันมามองที่ผมด้วยแววตาที่บรรยายไม่ถูกและผมก็รู้สึกอึดอัดจากสายตาของคนพวกนั้นสมบูรณ์มองผมอย่างให้กำลังใจและบอกให้ผมทำใจดีๆเอาไว้ตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมผมถึงต้องมาที่นี่แต่ตอนที่ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าสมบูรณ์อยู่นั้นผมก็รู้สึกกังวลขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกผมตัดสินใจเดินฝ่าเข้าไปตรงกลางฝูงชนและสิ่งที่ผมเห็นก็ทำเอาผมขาอ่อนสมองมันตื้อไปหมดผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าจะเป็นศพของคนหนึ่งเมียรักของผมนั่นเองร่างที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าแม้จะถูกทุบตีจนหน้าเละแต่ผมก็ยังจำได้ดีว่านี่คือเมียของผมเธอนุ่งผ้าถุงตัวโปรดที่ผมซื้อให้ในตอนที่เราจีบกันแรกๆเธอสวมเสื้อคอบัวสีขาวที่ทำให้เธอดูอ่อนหวานอยู่เสมอศีรษะของเธอถูกทุบจนกะโหลกยุบไปข้างหนึ่งผ้าถุงถลกขึ้นมาถึงขาอ่อนมือของเธอกำแน่นอยู่ที่ขอบผ้าถุงหัวใจของผมแทบหยุดเต้นไปเลยตรงนั้นมันจุกอกอย่างบอกไม่ถูกผมปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อายใครช่างใจร้ายกับผู้หญิงร่างเล็กได้ขนาดนี้ทำไมถึงต้องทำกับเธอแบบนี้ด้วยผมหวนนึกถึงเรื่องของเราที่เกิดขึ้นเมื่อคืนซึ่งสัมผัสที่ผมได้รับมันยังอบอุ่นเหมือนเช่นเคยเรายังมีความสุขด้วยกันอยู่เลยและผมยังจำรสชาติของความสุขเมื่อคืนได้ดีมันไม่จริงใช่ไหมสมองของผมได้แต่ตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้ซ้ำๆชาวบ้านคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อวานตอนช่วงบ่ายๆพวกเราได้เข้ามาหาเห็ดโคนกันในป่าซึ่งก็มีคนหนึ่งตามมาด้วยต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเก็บเห็ดพอสักประมาณ6 โมงเย็นลมพายุก็มาจากไหนก็ไม่รู้ป้าแกก็เลยรีบกลับบ้านจนลืมคิดไปเลยว่ามีคนหนึ่งตามมาด้วยไม่มีใครรู้ว่าคนหนึ่งหายไปตอนไหนกว่าจะรู้เรื่องก็เมื่อเช้าตรู่ตอนที่ชาวบ้านออกมาเก็บเห็ดและพบว่าเธอกลายเป็นศพไปแล้วเรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังไปทั่วตำรวจมุ่งประเด็นไปที่การฆ่าข่มขืนเพราะอวัยวะเพศของเธอมีรอยฉีกขาดและมีร่องรอยของการถูกทำร้ายจากการต่อสู้ใครช่างทำกับเธอแบบนี้ได้แล้วทำไมถึงต้องทำกับเธอขนาดนี้ด้วยผมได้แต่คิดว่าเพราะเธออยากกินเห็ดโคนทำไมเธอถึงไม่รอผมกลับมาถ้าผมกลับมาเร็วกว่านี้เธอก็คงจะไม่ต้องเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้แน่ๆผมนั่งเหม่อลอยอย่างคนไม่มีสติเจ้าสมบูรณ์เป็นคนเดียวที่มาอยู่เป็นเพื่อนผมพอเวลาใกล้ค่ำมันก็กลับบ้านไปตอนนั้นผมไม่มีแรงที่จะทำอะไรเลยแม้แต่จะกินข้าวก็ไม่อยากและมันก็ไม่มีความรู้สึกหิวอีกด้วยสักพักผมได้ยินเสียงไม้ตรงบันไดลั่นเหมือนมีคนกำลังเดินเสียงนั้นค่อยๆดังไล่ขึ้นไปทีละขั้นและหมาในซอยก็พากันหอนอย่างโหยหวนซึ่งบรรยากาศมันคล้ายกับเมื่อวานไม่มีผิดในใจผมคิดว่าต้องเป็นคนหนึ่งแน่ๆที่กลับมาผมเดินตามขึ้นไปเพื่อหวังจะได้เจอกับเธออีกสักครั้งผมเห็นเงาทอดยาวลงมาที่บันไดแต่พอเงยหน้าขึ้นไปก็ไม่เห็นมีใครผมจึงรีบวิ่งขึ้นไปที่ชั้น2แต่ก็ไม่เจอใครอีกคืนนั้นผมเผลอหลับไปเพราะความเหนื่อยผมร้องไห้มาทั้งวันทั้งคืนจนสมองตื้อไปหมดจนเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลียและในคืนนั้นเองผมก็ได้ยินเสียงของเธออีกครั้ง
เสียงร้องไห้สะอื้นของเธอดังเข้ามาในหูของผมหมาในซอยก็พากันร้องอย่างโหยหวนขึ้นอีกครั้งผมจึงได้บอกเธอไปว่าไม่ต้องเป็นห่วงผมจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยและจะเอาตัวคนผิดมาดำเนินคดีให้ได้เมื่อคืนผมแทบไม่ได้นอนเลยทั้งคืนเพราะเสียงร้องสะอื้นของคันหนึ่งเช้านี้ตำรวจแจ้งความคืบหน้าว่าจับคนร้ายได้แล้วซึ่งคนร้ายก็ให้การสารภาพว่าแอบสะกดรอยตามไปตั้งแต่เธอออกจากบ้านมันเป็นคนจ้างให้ป้ากับลุงมาชวนเมียผมไปเก็บเห็ดทุกอย่างถูกวางแผนไว้หมดแล้วคนร้ายหมายจะข่มขืนเธอให้ได้แต่เธอก็สู้จนสิ้นใจเพราะถูกของแข็งตีเข้าที่หัวผมคิดว่าคนร้ายคงจะเป็นคนใกล้ตัวแน่ๆเพราะมันรู้เวลาการไปทำงานของผมและมันก็เป็นอย่างที่คิดเพราะคนร้ายก็คือไอ้หนุ่มเพื่อนที่ชอบมากินเหล้าร่วมวงที่บ้านผมอยู่เป็นประจำตอนนั้นใจผมแตกสลายไม่มีชิ้นดีหลังจากจบคดีผมทำเรื่องขอย้ายตัวเองไปประจำการที่พื้นที่อื่นและป่าแห่งนั้นก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้าไปเก็บเห็ดอีกเลยเพราะถ้าหากเก็บเห็ดหรือของป่าจนมืดค่ำพวกเขาก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องด้วยความทรมานตลอดเวลา